นะข้อ11 the KE kinetic of energy of ตรงนี้คือพลังงานจนนะตรงนี้ of 900 กิโลกรัมคาร์คือรถที่มีน้ำหนักมีมวล 900 กิโลกรัม velocity 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้คือความเร็วสมการที่เราต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องงานพลังงานคือสมการคือพลังงานจนพลังงานศักดิ์พลังงานศักดิ์สปริงเนี่ยอันนี้ต้องรู้นะ EK หรือ KE ตรงนี้ก็คือพลังงานจนเซนคือ2 MV กำลัง2ถ้าพูดถึงพลังงานศักดิ์ EP energy of potential ก็ MGH แล้วถ้าพูดถึงพลังงานสปริงก็ EPS เราก็ใช้สูตรที่ว่า1/2 kx กำลัง2 k ค่านี้สปริงนะและ x ตรงนี้ก็คือระยะยืดหดจากแนวสมดุลขอให้มาในหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเปลี่ยนนิดนึงแล้วกัน v เท่ากับ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงๆนะมันมีตัวลัดซึ่งได้สอนไปแล้วนะก็คือเปลี่ยนจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวินาทีคูณด้วย5 ส่วน 18โอเคลองไปฝึกดูนะออกมาตัดเนาะได้เป็นตรงนี้ตัดด้วย6ตัดด้วย6ได้3ตัดด้วย6ได้10ถูกไหมก็จะมันเป็น50 ส่วน 3นะตัดด้วย6ได้โอเคหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้หาพลังงานจนนะ EK เท่ากับ1/2 MV กำลัง2มวลถูกแล้วหน่วยกิโลกรัม1/2 มวล 900แล้ว v กำลัง2ก็คือ50 ส่วน 3 กำลัง2นะ900โอเคเดี๋ยวขอกระจายหน่อย900 5 25ถูก2ตัวหารด้วย9นะออกมาก็จะได้เป็น9ตัด9เนาะได้มาได้100ตรงนี้20,000ถูกไหม25 5ก่อนเดี๋ยว12.5 0ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย0 4ตัว12.5 หมื่นโอเคเขียนก่อน12.5 25แยกมานะหาร2ได้เป็น 12.5 คูณ 10 กำลัง 4หน่วยเป็นจูลไปดูซิเหมือนเท่าไหร่โอเคทำเป็น K แล้วกันก็เท่ากับ125คูณ10กำลัง3จูล10กำลัง3เนี่ยแล้วก็แปลงเป็นกิโลคำอุปสรรค125กิโลจูลกับข้อ2